วัสดีครับวันนี้เจอคุณโกโกโร่ขึ้นมาหลบหลบทางนี้
You. You. ลูกตัวนี้ You. เอาอันนี้ก่อนเอาอะไรทำอะไรกินตัวนี้ไม่ได้ต้องปลูกไว้ก่อน You. ดันขึ้น You. อืมอืมถ้ากินไม่ได้ You. You. ลูกแบบลูกแบบไหนวะเนี่ยลูกแบบนี้เหรอ You. ไว้ก่อนล็อกไว้จนนะเนี่ยแต่ว่าไม่จนนะ You. ไม่จนไปทางไหนอะไม่จนอะตัวนี้มาปิดอ๋อ
you you เอา ถ้าว่าสิ่งนี้ you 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 มาเลยไม่ได้ถ้าเป็นอย่างนี้อืมอืมอืมอย่างนี้เดี๋ยว you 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 you